สวัสดีครับอาจารย์นานาทุกท่านที่รักในการต่อนกเขาเนาะครับผมมื้อนี้ผมก็นัดลอกวิ่งครับผมนี่เมียมาต่อนกคือเก่ามาครับอาจารย์ติพีเคฟาร์มครับ2 คนครับคุณละต่อเจ้านายเจ้านายเรียบร้อยแล้วครับเจ้านายนำไปแล้วครับ1 แต้มเจ้าสายันบ่ท่านได้มีแต้มอยู่ครับมาเบิ่งไม้2ครับสีมีแต้มบ่ครับไปลุ้นน้ำกันครับผมโตไม้อาจารย์ว่านนะครับนี่ครับต้นนี้ผมสิใส่ต้นนี้ครับอาจารย์ติใส่ต้นนี้ครับใส่ต้นใกล้ๆกันนี่นะครับตัวไม้เพิ่นเกิดเป็นนกเสียงใหญ่นะครับเพิ่นว่าริวเสียงใหญ่ยักษ์ขี้แมนโมเมนโตก็คือบ่เห็นได้ยินเสียงกันครับแต่เบิ่งครับสิเข้าร่วมบ่หรือสิมีตัวบ่นกเขาของอาจารย์ติครับเอาครับนกปลาสายันเหียกของตัวอยู่เอาแล้วครับผมไปหาสายันครับไปหาสายันครับผมเป็นไหนครับคือสิถือใจแล้วครับฟอนมาเลยครับฟอนเลย